วัสดีครับผมยูคุงเด็กฟิสิกส์นะครับวันนี้ก็เพิ่งได้มานะตัววาคอมนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูว่ามันมีอะไรข้างในนี้บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องมันไปพร้อมกันเลยครับแกะก่อนนะครับมีอะไรบ้างในนี้อันนี้เป็นตัววาคอมที่เป็นรุ่นเดี๋ยวก่อนนะครับ CTL 6100 WL นะครับนี่ไม่รู้มองเห็นไหมปีประมาณนี้นะครับเนี่ยข้างในมันจะมีอะไรบ้างนะครับก็ตัวนี้มีตัวที่เป็นที่เขียนอยู่ใหญ่พอสมควรครับเห็นไหมนี่อันนี้จริงๆมีอยู่3สีนะครับผมเอาสีเขียวมามีสีดำสีชมพูแล้วก็สีเขียวนะครับแล้วก็มีตัวที่เป็นปากกาอยู่นี่เป็นรุ่นที่ใช้บลูทูธได้นะครับบอกอย่างนั้นโอ้แกะยากมากเลยครับนี่กล่องที่ได้มาจะมีตัวที่เป็นปากกาอยู่นี่ครับปากกาแล้วก็มีคู่มือเล็กๆบอกอย่างนี้นะครับว่าการใช้งานยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีสายอันนี้เป็นสายต่อที่เป็นพอร์ต USB นะครับในกรณีที่ถ้าเกิดว่าบลูทูธมีปัญหาอย่างเงี้ยเราอาจจะใช้ไอ้ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับตัวปากกาเดี๋ยวผมแกะปากกาก่อนแกะไม่ออกแกะยากเหมือนกันนะตัวปากกาแกะไงมาแล้วนี่ครับปากกานะครับก็ใช้เขียนปกตินะครับนั่นก็คือผมใช้รุ่นก่อนหน้านี้คือแบบเก่ามากแล้วใช้มาหลายปีอันนี้ก็เป็นรุ่นที่เป็นตัวใหม่ผมบอกใหม่ล่าสุดนะพอดีผมไปที่ร้านที่พราม2มาครับดูแกะก่อนในปากกานี่มีอะไรให้เห็นบ้างนะแกะปากกาดูก่อนปกติแล้วเนี่ยมันจะมีไส้ที่ใช้เขียนอยู่โอ้แกะยากนี่แล้วก็เปิดได้ไหมด้านในเนี่ยจะมีไส้เป็นลักษณะของไส้นี่เป็นไส้ปากกาอยู่นะครับมีให้อยู่3 อันเอาไว้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับเพราะเขียนไปตรงนี้มันจะแบบหายไปนะครับเท่าที่ผมเคยใช้มานี่เดี๋ยวก็ลองดูแล้วกันว่าจะใช้ได้นานแค่ไหนนะครับในกล่องมีแค่นี้ครับมีหมดละนะไม่มีอะไรเลยมีสายนี่ที่ผมบอกนะหนึ่งอันนี้แล้วก็มีคู่มือนะครับเดี๋ยวดูคู่มือว่าในคู่มือเนี่ยมีอะไรบ้างบอกนะครับเป็นวาคอมนะอันนี้เป็นคู่มือภาษาอะไรครับภาษาจีนนะครับอ่านไม่ออกครับ อันนี้อ่านไม่ออก อ่านไม่ออกจริงๆครับอันนี้เป็นนี่ปึ๊บอันนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษครับมองเห็นไหมครับภาษาอังกฤษโอเคอ่านไม่ออกเหมือนกัน มีภาษาอังกฤษผสมภาษาจีนครับอะไรไม่รู้นะครับไม่สนใจมาอันเนี้ยอันนี้เนี่ยพอได้ครับนี่ก็จะมีบอกวิธีการนะว่ามองนะครับมองบอกวิธีการใช้งานนะครับว่ามีการใช้งานยังไงนี่กันก็ต่อไปครับไม่มีอะไรครับก็ต่อสายแล้วก็เขียนไปนะครับโดยสเปคโดยรวมก็น่าจะดีกว่ารุ่นที่ผ่านมานะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูแล้วกันนะว่าตอนที่เราเขียนเนี่ยดีไหมยังไงบ้างอะไรเงี้ยลื่นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่ตอนที่เขียนเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูครับโอเคนะครับกลับมาที่หน้าที่ผมจะลองเทสเขียนดูนะครับตอนนี้ผมเชื่อมต่อระหว่างตัววาคอมนะครับกับตัวที่เป็นโน้ตบุ๊กผมแล้วนะครับนี่ผมจะลองเทสดูว่าเขี
ขียนออกมาเนี่ยมันจะลื่นขนาดไหนครับเพื่อเทียบกับตัวเก่าของผมนะครับนี้เดี๋ยวผมจะลองเขียนดูนะครับนี่โอ้นะครับดีมากครับนะโอเคนะครับเลิฟอยู่นะครับนี้ดูแล้วก็ลองดูนะครับอันเขียนเหมือนเขียนในกระดาษเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่ผมเคยใช้รุ่นก่อนนี้ก็รู้สึกว่าเขียนแล้วเนี่ยจะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับอันนี้ก็เขียนแล้วดูดีขึ้นครับลองดูรูปต่างๆการทำรูปเหมือนออกแนวแบบเรียลไทม์เลยนะครับนี่นะครับเทสดูหลายๆอย่างนะครับผมลองเทสดูก่อนฟิสิกส์นะครับโอเคนะครับนี้ก็ถ้าใครจะติดตามผมได้นะครับมีแอดแบบนี้นะครับแล้วก็เด็ก DEK เด็กฟิสิกส์ครับนี่เป็นตัวเล็กนะครับก่อนเกิดอะไรขึ้นโปรแกรมเพราะว่ารุ่นนี้เหมือนจริงๆก็จะมียางลบอยู่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นก่อนจะมียางลบอยู่ตรงที่ปากกาหรือเปล่าแล้วก็ DEK เด็กฟิสิกส์นะครับอันนี้ก็ติดตามได้นะครับไลน์แอดนะครับมีแล้วครับเท่พอสมควรปึ๊บโอเคแต่ผมลองดูรูปอื่นๆบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างโอเคนะครับพอใช้ได้นะครับโอเคนะครับนี่ผมดูคงนะครับy จะไปขึ้นkมีเร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้นกว่าอันเดิมนะครับนี้พิมพ์ก็น่าจะยังเหมือนเดิมนะครับโอเคก็ยังเหมือนเดิมนะครับพอใช้ได้หรือถ้าเกิดว่าติดตามช anel ใน YouTube ก็เนี่ยครับช anel นี้เลยครับลองเทสไฮไลท์ด้วยนี่เด็กฟิสิกส์นะครับอันนี้ใช้ได้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองอะไรอีกนะมีอะไรผมสอนเส้นโค้งโอเคนะครับแบบนี้นะมีเส้นปะเทสดูโอเคนะครับโอเคนี่โอเคนะครับเร็วอยู่นะครับดูแล้วเหมือนตัวหนังสือจะสวยขึ้นหรือเปล่าครับไม่แน่ใจก็ดีนะครับเผื่อจะสวยโอเคก็ลองใส่เต็กดูโอเคนะครับดูแล้วใช้ได้นะครับโอเคลองเขียนยาวๆดูนะครับเป็นสีลบเดี๋ยวชัดๆสีผมเนี่ยจะไม่ค่อยสวยแล้วผมชอบฟิสิกส์และIT โอเคเลยครับฟิสิกส์และ IT โดยส่วนตัวผมก็จะชอบทั้งวิทย์แล้วก็เทคโนโลยีนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรจะมาคุยกันก็ได้นะครับนี่ปากกาตัวนี้นะครับที่ใช้นะก็ดูแล้วเนี่ยดีกว่าเดิมนะครับดีกว่าอันเก่าอยู่นะครับดีกว่าอันเดิมอยู่นะครับเพราะว่าดูแล้วมันลื่นนะครับแต่ก็เขียนแล้วก็ไม่ค่อยแบบหลุดเท่าไหร่นะฮะก็ลองใช้ดูนะครับ
ที่ซื้อมาก็ราคาประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับยังไงก็จริงๆมีหลายรุ่นนะครับรุ่นเล็กๆก็มีนะครับหรือว่ารุ่นที่เป็นขนาดกลางนี่รุ่นของผมเนี่ยเป็นไซส์ M ที่ซื้อมาก็ลองไปดูนะครับที่เซ็นทรัลพระราม 2นะครับก็โอเคนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้เดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรหรือมีคำถามอะไรหรือระหว่างที่ผมใช้ผมก็เพิ่งได้ใช้ตัวใหม่เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับเพราะว่าอันเก่าเนี่ยผมใช้มาหลายปีแล้วประมาณ3-4 ปีอ่ะรุ่นค่อนข้างแบบเก่ามากตอนนั้นซื้อมา 3,500 นะครับวันนี้ก็คืออยากซื้อรุ่นได้รุ่นใหม่มาลองเทสดูนะครับโอเคสวัสดีครับก็เดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับกด subscribe นะโอเคสวัสดีครับ